มื้อนี้น้องเมย์เอาบรรยากาศหิมะตกมาฝากพี่น้องพู้นน่ะขาวจูนพูนอยู่งามบ่พี่น้องงามอยู่แต่หนาวเด้อพี่น้องตอนนี้หิมะกำลังละลายแล้วพี่น้องพู้นน่ะไปพี่น้องไปกินข้าวแซ่บๆน้ำน้องเมย์คือเก่าสวัสดีจ้ามีเพ็ญนภามื้อนี้น้องเมย์ได้ย่างใส่ตันกับหัวใจหมูแล้วพี่น้องบรรยากาศหิมะตกหนาวๆต้องก่อไฟจีหาแนวมาจีเนาะพี่น้องเนาะมาจ้ะยกมาเป็นยวงเลยพี่น้องใส่ตันอันนี้หัวใจเด้อพี่น้องเด้อหัวใจหมูผักสดมีแลลิตผักกาดผักสลัดผักหยังแล้วพี่น้องผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกให้เด้อซื้อมันนี่มาจ้ะแซ่บๆน้องๆนี่เด้อมาตัดก่อนพี่น้องขออนุญาตตัดก่อนเด้อถ้านี่ตัดมามันก็สิเซาฮ้อนเลยพี่น้องเลยยกมาเป็นแผ่นเลยยังฮ้อนๆควนห่วยๆอยู่เด้อพี่น้องอย่างมาเหลืองอุยหุยพูดอ่ะพี่น้องเสียงกรอบคักพี่น้องพูดอ่ะพี่น้องควนยังห่วยอยู่มาพี่น้องแซ่บๆน้ำน้องมีเด้อขาดบ่ได้กล้องเขาหน่อยพี่น้องสวดกล้องมีกี่คือเก่าพูดอ่ะเขาก็ฮ้อนๆควนห่วยพี่น้องจำแจวใส่ตันเนี่ยพี่น้องหิมะตกเมื่อคืนเนี่ยพี่น้องย้ำตกหิมะว่าค่อยหนาวเลยพี่น้องมันจะหนาวย้ำมันละลายเหรอ
บังใส่ตันนะครับนี่พี่น้องคำนี้โอ้ติ่นลงหวยก่อนเหรอพี่น้องกรอบดีพี่น้องผังกรอบเขากินมื้อพี่น้อง
เขาก็อ่อนก็ติดมือนะพี่น้องเป็นเขาไม่เนี่ยพี่น้องเกาหลีเกี่ยวเขาแล้วแต่เดือนตุลาคมนี้พี่น้องกรอบดีพี่น้องอย่างสีแฮม
ใส่ตันน้ำมะย่างแบบเป็นพลอยๆดีๆพี่น้องแข็งหน่อยละเพิ่มหมองหัวใจหน่อยก่อนนุ่มๆนึบๆดีนุ่มๆนึบๆว่ามันเหนียวพี่น้องหมองบังใส่ตันพี่น้องมืดกองคือเก่าหนัก